สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณกัมมนังปริปุณณังอามาพันเตปานาติปาตาเวรมณีปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจะขีตะวาทิตะวิสุกัทธัสสนะมาลาคันทะวิเรปนะธารณะมันธนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเมตตาสหกเตนะเจตสาสัพพาวันตังโลกังปริตวาวิหารามะอิตังเมสีลังอิทังเมสีลังมัคคะภาลยานัสสะมัคคะภาลยานัสสะปัจจโยปัจจโยโหตุโหนตุอัปปมาเดนะสัมปาเดธาอามาพันเตสาธุสาธุสาธุ A very good evening to all pious yogis and all upasakas and upasika. May you have a good practice of the Dhamma always. ค่ะ สวัสดีตอนเย็นสำหรับท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ท่านอุบาสกอุบาสิกาทุกๆท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นเนี่ยสามารถที่จะ
มีความเจริญในธรรมปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดีเสมอ We shall continue to discuss about 6 internal sense bases and 6 external sense bases. วันนี้พระอาจารย์ก็จะให้ธรรมบรรยายต่อเนื่องที่ต่อจากครั้งที่แล้วในเรื่องของอายตนะภายใน6แล้วก็อายตนะภายนอกSo the main point of this teaching is such that, for example, if the mind objects cognizable by the mind has caused unwholesome states to increase, wholesome states to diminish, or in one who cultivates them, they should not be cultivated. ค่ะประเด็นหลักของคำสั่งสอนบทนี้ท่านพระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ว่าเมื่อจิตนะคะเมื่อจิตนั้นจำได้ในอารมณ์แล้วจิตนั้นเป็นจิตที่ทำให้อกุศลเพิ่มพูนขึ้นกุศลนั้นซามลงเสื่อมลงจิตนั้นไม่ควรที่จะเจริญ But such mind objects or cognizable by the mind has caused unwholesome states to diminish and wholesome states to increase in one who cultivates them or should be cultivated. แต่ว่าถ้าจิตใดก็ตามจำได้ในอารมณ์แล้วจิตนั้นทำให้อกุศลนั้นเสื่อมลงแต่ว่ากุศลนั้นเพิ่มพูนขึ้นเจริญขึ้นจิตนั้นควรที่จะเจริญ It is not too difficult to understand these teachings. จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเข้าใจในคำสอนอันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก You will reflect on your personal experience. For example, sometimes the mind thinks about the past. For example, a painful memory. จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้ลองระลึกนึกถึงประสบการณ์ของตัวเราเองนะคะว่าบางครั้งเนี่ยในอดีตบางครั้งเราอาจจะระลึกนึกถึงบางเรื่องซึ่งเป็นความทรงจำที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด So that painful memory might give rise to anger or emotional mental states such as disappointment and so on. แล้วความทรงจำที่เจ็บปวดนั้นเนี่ยก่อให้เกิดความโกรธเป็นต้นหรืออารมณ์ต่างๆทางจิตเป็นต้นเช่นความผิดหวังเป็นต้น One may feel a lot of suffering when the mind had gone back to the past or thinking of this painful memory. ค่ะบุคคลเมื่อระลึกนึกถึงอดีตจดจำในเรื่องราวอดีตแล้วมีความรู้สึกเจ็บปวดในความทรงจำในอดีตที่ตนระลึกนึกถึงนั้น Though it is suffering, yet the mind likes to go back to the past, think back of the past, the painful memory, and so on. ถึงแม้ว่าความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยยังทุกข์ให้เกิดแต่บุคคลเนี่ยก็ยังที่จะกลับไปที่อดีตเสมอกลับไปที่ความทรงจำในอดีตอยู่เสมอ Even though one might understand from the books on the Dhamma or by listening to the talk on the Dhamma, understood that everything is impermanent, suffering, yet the mind likes to go back to the past memories and so on. ถึงแม้ว่าเราจะมีความเข้าใจที่เกิดจากการอ่านก็ตามการฟังธรรมก็ตามแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแล้วก็มีความเข้าใจนะคะจากการอ่านจากการฟังธรรมนั่นแหละว่าทุกอย่างนั้นมีลักษณะของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์แ
แต่ถึงกระนั้นจิตก็ยังจะมุ่งไปสู่อดีตยังมุ่งไปสู่ความทรงจำที่ก่อให้เกิดทุกข์ในอดีต Sometimes the one might even think about the past deeds or past deeds. For example, certain unwholesome deeds are committed by oneself in the past. หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะนึกถึงการกระทำเฉพาะบางอย่างในอดีตที่เคยได้กระทำซึ่งเป็นการกระทำที่ชั่วที่เป็นบาปนะคะแล้วก็นึกถึงการกระทำในอดีตนั้นๆ Then one will feel a lot of regret, remorse when recalling the past unwholesome deeds. แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ระลึกนึกถึงอดีตเหล่านั้นเนี่ยก็เกิดมีความเสียใจนะคะมีความเสียใจในสิ่งไม่ดีที่เราได้เคยทำมา But recalling the past unwholesome deeds is of no benefit at all. แต่ว่าการที่เราจะระลึกถึงอดีตนึกถึงการกระทำที่เป็นชั่วเป็นอกุศลนั้นเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดเลย It only increases the unwholesome states. มันเพียงที่จะสร้างสภาวะของความชั่วความเป็นบาปให้เกิดขึ้นอีกเท่านั้น And this is not the right effort to do such recollections. ดังนั้นเนี่ยการที่เราระลึกนึกถึงในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นวิริยะนะคะซึ่งเป็นวิริยะที่ไม่ถูกต้อง The effort should be directed towards the destructions of karma. วิริยะที่ควรที่จะเพียรที่จะเจริญนั้นเนี่ยควรที่จะเป็นวิริยะเพื่อนำไปสู่การสิ้นไปการหมดไปของกรรม We have experienced in one of the previous talk about the 4 kinds of karma. ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เคยอธิบายในธรรมบรรยายครั้งเก่านะคะในเรื่องของกรรม4ชนิด In the verse, if one has uprooted the mental defilements such as ignorance, avidya, craving, tanha, clinging and upadana, then one will not create karma that produce results again. ถ้าบุคคลใดก็ตามสามารถที่จะถอนรากถอนโคนกิเลสได้ไม่ว่าจะเป็นอวิชชาตัณหาหรืออุปาทานผู้นั้นจะไม่มีความปรารถนาไม่มีความต้องการในกรรมในการกระทำที่ก่อให้เกิดภพอีกต่อไป So as long as one has not yet uprooted these 3 kinds of defilements, which is known as kilesa vata in the teachings of dependent originations. ถ้าบุคคลใดยังไม่สามารถที่จะถอนรากถอนโคนกิเลสทั้ง3ตัวนี้ได้นะคะซึ่งท่านใช้คำพูดว่านั่นก็คือกิเลสวัฏนะคะกิเลสวัฏฏะซึ่งปรากฏอยู่ในหัวข้อของปฏิจจสมุปบาท Kilesa vata means round of defilements. ค่ะกิเลสวัฏนั้นหมายถึงการเวียนไปของกิเลส Vata means going round and round again in this ocean of samsara. ค่ะคำว่าวัฏฏะนั้นก็คือการหมุนเวียนไปรอบแล้วรอบเล่าในสังสารวัฏ So it is because of kilesa vata then there is this karma vata or round of karmic actions. ก็ด้วยกิเลสวัฏนี้เป็นเหตุจึงก่อให้เกิดกรรมวัฏฏะหรือว่าการเวียนว่ายการวนเวียนอยู่ในการกระทำกรรม Karma vata is round of actions that consists sankara, the second link of dependent origination, and bhava of becoming. ค่ะ
คำว่ากรรมวัฏฏะนั้นเนี่ยคือการวนรอบของกรรมหรือว่าการกระทำซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับสังขารวัฏนะคะซึ่งปรากฏอยู่ในปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ภาวะก็คือการเวียนว่ายของในภพหรือว่าภาวะก่อให้เกิดภาวะ So when there's round of karmic actions, then that karmic actions will produce a round of rebirth. แล้วเมื่อมีวัฏจักรการวนไปของการกระทำของกรรมวัฏนี้เนี่ยกรรมวัฏนี้จึงเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดการเกิดใหม่ So in the mundane life, then one must be always mindful or be careful about the sense object that can cause the increase of unwholesome states and diminishing of the wholesome states. ในชีวิตทั่วไปทางโลกของเรานั้นเนี่ยเราจึงพึงที่จะต้องประกอบด้วยสติมีความระมัดระวังจิตของตนนะคะไม่ให้หลงติดเข้าไปอยู่ในกามคุณที่จะก่อให้เกิดอกุศลทำให้อกุศลกรรมนั้นเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นแล้วกุศลกรรมนั้นเสื่อมลง But in the practice of mindfulness meditation, the practice of four foundation of mindfulness.The six sense bases objects of phenomena of mindfulness meditations. แต่ว่าในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นในการเจริญสติปัฏฐาน4นั้นอายตนะทั้งหลายนั้นนะคะทั้ง6นั้นเนี่ยถือว่าเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นอารมณ์ของผู้ปฏิบัติ Six sense bases are the object of mindfulness meditation found.In the fourth foundation of mindfulness, Dhammanupassana Satipatthana, or mindfulness of Dhamma. อายตนะทั้ง6นี้เนี่ยที่ถือว่าเป็นอารมณ์กรรมฐานของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยปรากฏอยู่ในสติปัฏฐาน4ข้อสุดท้ายนั่นก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน So when we practice mindfulness meditation, whatever object or phenomenon.This arising at that present moment can be taken as an object of a mindfulness meditation or objects of insight meditation. ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจริญสตินะคะเจริญวิปัสสนากรรมฐานอารมณ์กรรมฐานใดๆก็ตามที่ปรากฏขึ้นณปัจจุบันขณะล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเป็นอารมณ์ของกรรมฐานSo meditators did not have to make a distinction. For example, this object will cause unwholesome states to increase and wholesome states to diminish and so on. ดังนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่จำเป็นจะต้องมาแยกแยะว่าอารมณ์ต่างๆเหล่านี้หรือว่าอารมณ์กรรมฐานที่ปรากฏต่างๆเหล่านี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเหตุให้อกุศลเจริญขึ้นหรือเปล่าหรือว่าตัวนี้เป็นเหตุให้กุศลนั้นเสื่อมไปหรือเปล่า It's because if one doesn't mindful of a sense objects, if one take delight in perceiving that sense object, that delight will cause, for example.craving or lust for it ค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าผู้ปฏิบัตินั้นไม่มีสตินะคะเข้าไปรู้ทันในสิ่งที่มาปรากฏทางทวารหรือว่าอายตนะทั้ง6ที่มาปรากฏในทวารนั้นแล้วมีความยินดีในสิ่งที่มาปรากฏนั้นความยินดีนั้นจะเป็นสาเหตุก่อให้เกิดความทยานอยากความปรารถนาต้องการ If the sense object is an object disliked by the meditators, if meditators did not mindful of it as it is, then that feeling of dislike can give rise to hatred. Can you? I miss that.
if that sense object if a sense object is an object that disliked by the meditatorsถ้าเกิดว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นอารมณ์กรรมฐานที่ปรากฏนั้นเป็นอารมณ์ที่ผู้ปฏิบัติธรรมไม่ชอบอารมณ์นั้นเนี่ยก็จะสามารถก่อให้เกิดความรู้สึกของความไม่ยินดีนะคะความไม่พอใจความเกลียดในอารมณ์นั้น Behind these two defilements last raga or hatred dosa is delusions or moha แล้วเบื้องหลังกิเลสที่อยู่หลังอารมณ์เหล่านี้นั่นก็คือราคะนะคะมีทั้งราคะมีทั้งตัวโทสะโมหะ So the aim of practicing mindfulness meditations is to uproot raga or lust, dosa, hatred, or moha and delusions. ค่ะดังนั้นเนี่ยในการจุดประสงค์หลักของการเจริญสติที่เราทำอยู่นั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะขจัดเสียซึ่งกิเลสทั้ง3ตัวนี้นั่นก็คือราคะโลภหรือว่าโลภะความโลภนะคะโทสะแล้วก็โมหะความหลง So mindfulness meditators should not choose the object that they want to mindful ofดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมจึงหรือผู้เจริญสติจึงไม่ควรที่จะเข้าไปเลือกว่าเราเนี่ยจะไปมีสติรู้ในอารมณ์ไหน So this meditation, these traditional meditations begins the four primary material elements. So they are earth element, fire element, wind element, and water elements. ในลักษณะวิธีที่เราปฏิบัติมานะคะตามแบบแผนของการเจริญวิปัสสนาที่เราปฏิบัติตามแนวนี้เนี่ยท่านจะกล่าวถึงธาตุซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4อันก็คือธาตุดินน้ำลมไฟ But only 3 of the primary material phenomena can be sensed directly or can be perceived directly through the sense of touch or sense of touching or contact. แต่ว่ามีเพียงแค่3ธาตุเท่านั้นที่สามารถที่จะถูกรับรู้ได้โดยตรงจากการสัมผัส So these 3 primary material elements are the earth element, fire element, and wind element that can be sensed directly, that can be experienced directly by the mindfulness meditators through contact or touching, passa in Pali. ธาตุทั้ง3นั้นนะคะก็คือธาตุดินธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมธาตุ3ธาตุนี้เท่านั้นที่จะสามารถถูกรับรู้ได้โดยตรงจากการสัมผัสการถูกสัมผัสของผู้ปฏิบัติ So these 3 primary material elements distinct to the mind. ดังนั้นนะคะธาตุหลักเหล่านี้เนี่ยเมื่อปรากฏชัดในจิต In the words, meditators can experience hardness, heat, or heat means hot, or coldness, and movements, motions easily. นั่นก็คือว่าผู้ปฏิบัติธรรมสามารถที่จะเข้าไปรับรู้ถึงสภาวะอาการแข็งก็ตามร้อนก็ตามเย็นก็ตามหรือการเคลื่อนไปก็ตามได้อย่างง่ายดาย So meditators mindful of these primary material elements. If the mind has wandered away from one of the material elements to another object, for example, a strong painful sensation, the meditators must mindful and note the painful sensation as it is.
ดังนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจึงมีสติเข้าไปรู้ในลักษณะอาการของธาตุที่ปรากฏอย่างชัดเจนทั้ง3ในขณะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าณขณะนั้นเนี่ยมีอารมณ์อื่นที่ชัดเจนกว่าเช่นอาจจะเป็นความรู้สึกเจ็บก็ให้พึงที่จะมีสติเข้าไปรู้ในอารมณ์ที่ชัดกว่านั้น So meditators should be mindful of the strongest body object or strongest body sensation which is arising at that present moment. ดังนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจึงควรที่จะมีสติเข้าไปรู้ในอารมณ์กรรมฐานที่ชัดเจนที่สุดที่ปรากฏขึ้นณขณะนั้น Whenever meditators are mindful of the strongest body object or the strongest body sensation, yet the mind has wandered away from it. For example, the mind is thinking of something or reacting to the strong body sensations such as painful sensation. Then meditators must mindful of that mental state. ในขณะที่ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าไปมีสติรู้ในสภาวะอาการทางกายหรืออาการของธาตุที่ปรากฏชัดเจนณขณะนั้นแต่ว่าจิตนั้นเนี่ยก็บางครั้งก็เผลอล่องลอยออกไปอาจจะมีความคิดปรากฏขึ้นหรือว่าเข้าไปรับรู้ในอาการทางกายอันอื่นที่ชัดเจนกว่าเช่นความเจ็บเป็นต้นผู้ปฏิบัติธรรมจึงพึงเข้าไปมีสติรู้ในอาการนั้น If meditators did not mindful of the mental states such as thinking or mental reacting such as dislike, aversion, then the mental states will be keep going. เพราะว่าถ้าผู้ปฏิบัติธรรมไม่มีสติเข้าไปรู้ในกระบวนการทางจิตหรือว่าอาการของจิตเช่นความคิดเป็นต้นหรืออารมณ์ของความไม่ชอบไม่พอใจความเกลียดนั้นเป็นต้นถ้าไม่สามารถมีสติเข้าไปรู้ทันได้อารมณ์ทางจิตเหล่านั้นเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง So in that way meditators become unmindful at all. นั่นหมายความว่าณขณะนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมกลายเป็นผู้ที่ไม่มีสติโดยสิ้นเชิง So mindful of whatever mental state is arising at the present moment is very important and is the first important factor to make progress in mindfulness meditation. ดังนั้นการที่เรามีสติเข้าไปรู้ในอารมณ์ทางจิตที่กำลังปรากฏขึ้นณขณะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติได้ Meditators need not have to take the external sense objects as an object of a mindfulness meditation. ผู้ปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อารมณ์ที่อยู่นอกตัวเป็นอารมณ์ของการปฏิบัติธรรม If meditators pay attention to the external sense objects, actually that attention is not really mindfulness or in the practice of insight meditation. ในการเจริญสตินั้นในการเจริญสติปัฏฐานนั้นเนี่ยถ้าผู้ปฏิบัติธรรมสนใจในอารมณ์ที่อยู่ภายนอกนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะไม่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรม When meditators pay attention to the external sense objects, in reality, the mind has gone out. นั่นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ปฏิบัติธรรมเพ่งความสนใจไปสู่สิ่งที่อยู่ภายนอกกายหรือว่าอายตนะสิ่งที่อยู่ภายนอกกายนั้นเนี่ยนั่นก็คือว่าเราไม่ได้ปฏิบัติ
meditators are not able to gain direct experience of the nature of the external sense object. เพราะว่าผู้ปฏิบัติธรรมนั้นจะไม่สามารถที่จะมีประสบการณ์ได้โดยตรงถึงธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่างๆภายนอกนั้น In the practice of mindfulness meditation, insight meditation, meditators have to develop wisdoms or insight knowledge that can be gained by observing or be mindful of the internal objects. ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องปฏิบัติเพื่อพัฒนาให้เกิดปัญญาญาณปัญญาโดยการมีสตินะคะเข้าไปรู้ในสภาวธรรมภายในตน It's because by being mindful of the internal objects which in fact come into contact with your body and mind, then meditators will gain direct experience or personal experience of the process of that phenomenon or that object. เพราะว่าการที่เรามีสติเข้าไปรู้ในสภาวธรรมภายในกายนี้เท่านั้นการเข้าไปมีสติรู้นะคะภายในกายหรือจิตนี้เท่านั้นเนี่ยจึงจะสามารถที่จะมีประสบการณ์ได้โดยตรงถึงกระบวนการของสภาวธรรมนั้นๆอย่างแท้จริง But when the mindfulness is not attentive and energetic, the mindfulness or the attention of mind can be pulled away by the external sense object. แต่ว่าถ้าสติของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยยังไม่มีพลังยังไม่มีความแม่นยำแล้วเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยบางทีสตินั้นอาจจะถูกดึงออกไปสู่สิ่งภายนอกรอบตัวได้ So sometimes all the attention of mind has gone out to a sense object. For example, the noise. Meditators might have to mindful and note it as hearing. เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความสนใจนะคะอาจจะวิ่งไปสู่สิ่งภายนอกอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเสียงเมื่อเป็นในลักษณะนี้เนี่ยก็พึงที่จะกำหนดการได้ยินนั้นทันทีว่ายินหนอ Sometimes the sense object, for example, noise, is not very strong, yet caught the attention of the meditators. ถึงแม้ว่าบางครั้งเสียงภายนอกที่ปรากฏขึ้นนั้นเนี่ยไม่ได้ชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามก็ยังดึงความสนใจของผู้ปฏิบัติธรรมออกไป And sometimes such noise may annoy the meditators and cause, for example, feeling of dislike or anger to arise. แล้วบางครั้งเสียงที่ปรากฏนี้เนี่ยอาจจะสร้างความรบกวนให้กับผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเป็นเหตุให้เกิดความไม่พอใจความโกรธ So when meditators have such an experience, then they must be mindful whenever there's a contact of the mind with such noise. ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมที่มีประสบการณ์เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผัสสะเกิดขึ้นนะคะของการกระทบเสียงปรากฏขึ้นนั้นเนี่ยพึงที่จะมีสติเข้าไปรู้ The meditators can mindful of the hearing of such noise attentively precisely. Then the noise may not cause any defilements to arise. ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมสามารถที่จะมีสติเข้าไปรู้ทันในเสียงที่ปรากฏนั้นในการได้ยินนั้นนะคะได้อย่างแม่นยำและมีพลังนั้นเนี่ยเสียงนั้นเนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดกิเลสให้ปรากฏขึ้นในจิต Similarly, mental objects, for example, seeing image of person who is an enemy to the meditators,
the meditators must be very mindful of the seeing or thinking of that person เช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยอารมณ์ทางจิตปรากฏขึ้นจากการเห็นเช่นอาจจะเห็นบุคคลที่เป็นศัตรูกับเราจากการเห็นนั้นเนี่ยจึงก่อให้เกิดความรู้สึกโกรธนะคะดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงพึงที่จะมีสติรู้ทันอาการการเห็นนั้น If meditators did not mindful and note the thinking of this person precisely attentively defilements such as anger or hatred could be arising very instantly ค่ะเพราะว่าถ้าผู้ปฏิบัติธรรมไม่มีสติเข้าไปกำหนดความคิดที่ปรากฏขึ้นนั้นความคิดที่เกิดจากการเห็นนะคะที่ปรากฏขึ้นนั้นได้อย่างแม่นยำได้อย่างมีพลังแล้วเนี่ยกิเลสก็เช่นความโกรธความไม่พอใจเนี่ยอาจจะปรากฏขึ้นได้ทันทีทันใด So if meditators so at that time meditators should be very mindful of that mental defilements kilesa and note it as hatred and hatred or anger until it has disappeared completely ค่ะดังนั้นณขณะนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจึงควรที่จะมีสติเป็นอย่างมากเลยที่จะเข้าไปกำหนดรู้ทันกิเลสที่ปรากฏขึ้นนั้นไม่ว่าจะเป็นเช่นความเกลียดเช่นเกลียดหนอเกลียดหนอหรือโกรธหนอโกรธหนอซะจนกิเลสเหล่านั้นเนี่ยมันหายไป Sometimes the mind think back about the past for example an incidents where meditators was deceived or cheated by good friends in the business and so on บางครั้งเนี่ยโยคีอาจจะมีความคิดระลึกนึกถึงอดีตเช่นบางเหตุการณ์บางสถานการณ์ที่เราอาจจะถูกหลอกโดยเพื่อน So if the mindfulness is not attentive and energetic on that mental state of thinking about the past then the anger feeling of hatred feeling of disappointment sad or could be arising one after another แล้วถ้าเกิดผู้ปฏิบัติธรรมยังไม่มีสติที่มีพลังพอมีความแม่นยำพอที่จะเข้าไปกำหนดรู้ความคิดที่คิดระลึกถึงอดีตนั้นบางครั้งเนี่ยความโกรธความเกลียดความรู้สึกไม่พอใจหรือความรู้สึกเศร้าก็สามารถปรากฏขึ้นได้เป็นอย่างต่อเนื่อง Although meditators might understand that this incident happened in the past or meditators understand that everything is impermanent yet the mind like to think go back to the past ถึงแม้ว่าผู้ปฏิบัติธรรมจะมีความเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เรานึกนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ในอดีตและมีความเข้าใจว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยมันก็ล้วนอยู่ในสภาพของความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนไปแต่อย่างไรก็ตามจิตนั้นเนี่ยก็จะชอบวิ่งกลับไปสู่อดีต Sometimes meditators may experience it as suffering yet the mind like to think it again แล้วบางครั้งผู้ปฏิบัติธรรมอาจจะเข้าไปมีประสบการณ์เป็นความรู้สึกของความทุกข์ปรากฏขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดจิตนั้นเนี่ยคอยที่จะย้อนกลับไปสู่ความคิดในอดีตนั้นเนี่ยอยู่เรื่อยๆ This is because meditators have not yet gained deep experience of the true natures of the conditioned phenomena ค่ะอันนี้ก็เพราะว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะได้มาซึ่งประสบการณ์ที่ดิ่งลึกนะคะที่เห็นถึงธรรมชาติที่แท้จริงของสภาวธรรมนั้นๆ Even though some mindful meditators might have gained
understanding about dependent origination or conditionality by listening to the teachings on dependent originations or reading it from a book. But as long as they don't have gain any direct experience of cause and effect or conditionality, they will not be able to overcome the mental defilements and suffering. ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมอาจจะมีความเข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะคะในเรื่องของเหตุปัจจัยโดยการฟังธรรมก็ตามหรือโดยการอ่านหนังสือก็ตามแต่ถ้ายังปราศจากซึ่งความเข้าใจโดยตรงเป็นประสบการณ์โดยตรงในเรื่องของเหตุและปัจจัยนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถข้ามพ้นกิเลสข้ามพ้นทุกข์ได้ So even though one has understood that from the scriptures or from the talk on the Dhamma, whatever has come into being and is conditioned, a product of volition or dependently originated, is impermanent. ค่ะดังถึงแม้ว่าผู้ปฏิบัติธรรมจะมีความเข้าใจจากตำราจากธรรมบรรยายว่าอะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้นล้วนปรากฏอยู่ในกรอบของเหตุและปัจจัยนะคะมีเหตุมีปัจจัยเป็นเหตุเกิดขึ้นโดยมีเจตนาเป็นเหตุแต่ก็ยังไม่เพียงพอ Mindfulness meditators might have understood from the books on the teaching of conditionality or by hearing the talk on it that whatever is impermanent is suffering. But if they do not have direct experience or wisdom that is gained from the practice of mindfulness meditation, they will not be able to overcome suffering. ค่ะดังนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมอาจจะมีความเข้าใจจากหนังสือหรือจากคำสอนในเรื่องของเหตุและปัจจัยนะคะเคยได้ยินได้ฟังมาว่าอะไรก็ตามที่มีลักษณะของความไม่เที่ยงย่อมเป็นทุกข์แต่ถ้าเกิดปราศจากซึ่งประสบการณ์โดยตรงนะคะปราศจากซึ่งญาณปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยยังไงก็ตามก็จะยังไม่สามารถข้ามพ้นความทุกข์ไปได้ So the suffering is not overcome because there's an attachment. การที่ทุกข์นั้นไม่สามารถที่จะถูกขจัดหรือว่าเราไม่สามารถข้ามพ้นทุกข์ไปได้นั้นก็เนื่องด้วยจากการยึดติด So if one has not gained wisdoms or direct experience into the true nature of conditioned phenomena, suffering will be arising again. ดังนั้นถ้าเกิดเรายังไม่สามารถที่จะได้มาซึ่งปัญญาซึ่งเป็นปัญญาโดยตรงนะคะจากการเห็นถึงธรรมชาติที่แท้จริงของสภาวธรรมต่างๆที่อยู่ในกรอบของเหตุและปัจจัยความทุกข์นั้นก็ยังจะปรากฏขึ้นอยู่เรื่อยๆThe past memory or unpleasant incidents that cause suffering to the mind, but yet the mind likes to go back to think about them again. เพราะว่าความคิดในอดีตหรือเหตุการณ์เก่าๆในอดีตถึงแม้ว่าจะก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นในใจแต่ใจนั้นก็ชอบที่จะกลับไปคิดในเหตุนั้นๆอยู่เสมอ So it seems that the mind has attachment to the past, or in the conventional language, we can say that a person has attachment to the past. ค่ะดังนั้นเนี่ยจึงอาจจะกล่าวได้ว่าจิตนั้นเนี่ยมีความยึดติดอยู่ในอดีตหรือว่าถ้าจะพูดในภาษาของคนทางโลกก็คือว่าเรานั้นยังยึดติดอยู่ในอดีต
but in reality is merely suffering that one is attached to and holds on to แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เรายึดติดอยู่นั้นเนี่ยนั่นก็คือความทุกข์ที่ยึดถือยึดติดอยู่ so as long as one has not realized the condition the true nature of condition phenomena thoroughly, then the mind will attach to the past, attach to the suffering, and so on. ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถที่จะรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของสภาวธรรมที่เกิดเนื่องมาจากเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้โดยตลอดโดยท่วนทีแล้วเนี่ยจิตก็ยังจะติดอยู่ในอดีตติดอยู่ในทุกข์ so one has to realize through the practice of mindfulness meditation, insight meditation, that whatever is impermanent is suffering. ดังนั้นเนี่ยเราพึงที่จะมีความตระหนักรู้ซึ่งเป็นการตระหนักรู้จากการฝึกสติจากการเจริญปัญญานี้ว่าอะไรก็ตามที่ไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ and whatever is suffering is not mine. This I am not, or this not myself. ค่ะแล้วอะไรก็ตามที่เป็นทุกข์ล้วนแล้วแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ตัวฉันไม่ใช่ของฉัน The worldlings like to think that this is mine, or this I am, or this myself. คนปุถุชนคนทั่วๆไปเนี่ยจะคอยคิดอยู่เสมอเลยว่าอันนี้คือฉันอันนี้คือตัวฉันอันนี้คือของฉัน This because the worldlings have not yet understood or realized the true nature of conditioned phenomena. เพราะว่าปุถุชนคนทั่วไปนั้นเนี่ยยังไม่มีความเข้าใจในธรรมชาติที่แท้จริงของสภาวธรรมที่เกิดมาจากเหตุที่เกิดเนื่องจากเหตุปัจจัยเหล่านี้ They could not realize that every conditioned phenomena is impermanent. ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปตระหนักรู้ได้ว่าทุกๆสภาวธรรมที่เกิดเนื่องมาจากที่เกิดเนื่องด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมีสภาวะของความไม่เที่ยง So if the worldlings have not realized the impermanence, then these notions of I am will be arising. ดังนั้นถ้าปุถุชนนั้นยังไม่มีความเข้าใจหรือรู้แจ้งในเรื่องของความไม่เที่ยงแล้วเนี่ยความคิดที่ว่ายังเป็นความคิดที่ว่าเป็นชั้นอยู่ก็ยังคงปรากฏขึ้น So this the notion this I am is induced or caused by conceit or mana or pride. ความคิดที่ว่าเป็นชั้นนั้นเนี่ยเกิดเนื่องมาด้วยมานะความถือตน So if one has not understood impermanent, then one will hold on to this ego or strongly. ดังนั้นเนี่ยถ้าบุคคลยังไม่มีความเข้าใจอย่างชัดเจนในเรื่องของความไม่เที่ยงนั่นก็จะยังคงยึดอยู่ในความเป็นตัวตนอยู่ If one has realized suffering through direct experience by the practice of mindfulness meditation, then this notion of this is mine, which is induced by craving tanha, will be overcome. แ
แต่ถ้าเกิดบุคคลสามารถมีความเข้าใจในเรื่องของทุกข์นะคะโดยผ่านจากประสบการณ์โดยตรงในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้วความคิดที่ว่าอันนี้คือความคิดที่ว่าของฉันซึ่งเป็นความคิดที่เกิดเนื่องมาจากตัณหาความอยากนั้นก็จะหายไป If one can realize through direct experience by the practice of mindfulness meditation that there is only a pair of processes or pair of phenomena. One is a mental phenomenon, the other is a physical phenomenon. Both are arising and passing away. Both are arising and passing away instantly, and both are conditioned to each other. ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมสามารถมีประสบการณ์โดยตรงจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมีเพียงแค่กระบวนการคู่ที่ปรากฏขึ้นนั่นก็คือกระบวนการทางจิตและทางกายที่มีลักษณะเกิดขึ้นจากการอิงอาศัยกันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดแล้วก็ดับไปทันทีทันใด In those mental and physical phenomena arise known as interdependent states. จริงๆแล้วเนี่ยจิตและกายนั้นเนี่ยหรือสภาวะของจิตและกายนั้นเนี่ยถูกรู้ว่ามันเป็นกระบวนการที่อิงอาศัยกันอยู่ One can condition the other to arise. The other can condition another one to arise. อันหนึ่งย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อีกอันหนึ่งปรากฏขึ้นอีกอันหนึ่งก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อีกอันหนึ่งปรากฏขึ้นหมายถึงกายและจิตนั้น So this is also known as the state of interconditionality. ในลักษณะนี้เนี่ยเราจึงเรียกว่ามันเป็นลักษณะของการอิงอาศัยการปรากฏขึ้นในลักษณะของการอิงอาศัยกัน So only one can see clearly what is suffering as it really is with correct wisdom. เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอะไรคือทุกข์จะได้มาจากความเข้าใจหรือญาณปัญญาโดยตรงเท่านั้น Then one will understand thus or correctly, or this is not mine, or this I am not, this not myself. จากความเข้าใจนี้เนี่ยก็คือเป็นความเข้าใจโดยตรงที่ถูกต้องว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นฉันเป็นของฉันหรือเป็นตัวตนตัวฉัน In that way, one will understand as it really is the way to escape from suffering. นั่นก็คือว่าในลักษณะนี้เท่านั้นเนี่ยผู้บุคคลนั้นจึงจะสามารถเข้าใจในความเป็นจริงว่าความเป็นจริงที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรแล้วจึงจะสามารถค้นพบนะคะทางออกของทุกข์ได้ If one is not able to see correct wisdoms in this way, one might have attachment to the suffering. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลยังไม่สามารถที่จะมีปัญญาเห็นได้ถูกต้องในลักษณะนี้แล้วเนี่ยก็จะยังคงมีความยึดติดอยู่ในทุกข์มีความยึดอยู่ในทุกข์ So in the practice of mindfulness meditation, when meditators have made progress, then they can be mindful of the six sense bases attentively, precisely. ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาที่มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติสามารถที่จะมีสติเข้าไปรู้นะคะในอายตนะทั้ง6ต่างๆนี้ได้อย่างแม่นยำ So six sense bases refer to these six sense objects. ค่ะซึ่งอายตนะ6นั้นเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน6อย่าง
So as you know, there are these six sense bases: the eye, the ear, the nose, the tongue, the body, and the mind. ค่ะอย่างทุกท่านทราบว่าอายตนะทั้ง6นี้เนี่ยในที่นี้ก็หมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจภาษา These six sense bases are known as the okama, or in one of the discourses of the Buddha. แล้วอายตนะทั้ง6นี้เนี่ยท่านบางครั้งถูกเรียกว่ากรรมเก่านะคะซึ่งปรากฏอยู่ในพระสูตรหนึ่ง So in this discourse about old and new karma, the Buddha said that the eye is old karma. ในพระสูตรบทนี้เนี่ยท่านจะกล่าวถึงกรรมท่านจะพูดว่ากรรมเก่าและกรรมใหม่เวลาท่านพูดถึงว่ากรรมเก่านั้นในที่นี้ก็คือท่านจะยกตัวอย่างว่าตานั้นเป็นกรรมเก่า is to be seen as a generated and fashioned by volition, or as something to be felt. ท่านตรัสไว้ว่าตาเป็นกรรมเก่าถูกปัจจัยปรุงแต่งสำเร็จได้ด้วยเจตนาและเป็นต้นเหตุของสำเร็จขอโทษนะคะขอหมายตานี่เป็นกรรมเก่าถูกปัจจัยปรุงแต่งสำเร็จด้วยเจตนาเป็นต้นเหตุแห่งเวทนา So what's meant here, okama, or okama actually refer to the conditions of in the past. คำว่ากรรมเก่าในที่นี้เนี่ยกรรมเก่าในที่นี้ก็หมายถึงสถานการณ์ในอดีต It's also generated by volition, or based on volition. ค่ะซึ่งสถานการณ์หรือว่าเหตุปัจจัยเหตุที่เกิดเนื่องมาจากปัจจัยในอดีตขอโทษค่ะแล้วกรรมเก่านี้เนี่ยถูกปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนา For example, when one's born with these six sense faculties. ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเกิดเนี่ยเราก็เกิดพร้อมด้วยตัวทวารทั้ง6นี้อายตนะภายในทั้ง6นี้ So when a person is born with these six healthy sense faculties, that is actually due to the volition of in the past. จริงๆแล้วในการที่บุคคลใดก็ตามเกิดขึ้นเป็นมนุษย์แล้วประกอบด้วยทวารทั้ง6นี้ซึ่งเป็นทวารที่สมบูรณ์ที่ดีนะคะก็เนื่องมาจากตัวเจตนาในอดีต So volition means a karma. คำว่าเจตนาในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงกรรม So it's because of a wholesome karma that was ripening in the last moment of a previous life, then one take birth in this human world. ก็เนื่องด้วยกุศลกรรมในอดีตชาติเป็นเนื่องด้วยกุศลกรรมนะคะในอดีตชาตินั้นเนี่ยมันสุกงอมเต็มที่ณขณะสุดท้ายของชาติที่แล้วจึงเป็นเหตุให้ปรากฏการเกิดขึ้นใหม่ในชาตินี้ So in the words, that wholesome karma led to human birth in this life. นั่นหมายความว่ากุศลกรรมอันนั้นเนี่ยนำไปสู่ภพที่เป็นมนุษย์ในชีวิตนี้
and one is endowed with 6 healthy sense faculties, the eye, ear, nose, tongue, body, and mind, also due to the wholesome karma or in the past. และการที่บุคคลนั้นเกิดในภพใหม่ แล้วก็ประกอบด้วยทวารทั้ง 6 ที่คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ดีที่สมบูรณ์นั้นน่ะก็เนื่องด้วยกุศลกรรมในอดีตชาตินั้น So this birth will condition the arising of mental and physical phenomena. ค่ะการปรากฏขึ้นหรือการเกิดขึ้นอันนี้เนี่ยก็นำไปสู่เป็นเหตุนะคะให้ไปสู่สภาวะของสภาวะต่างๆที่เกิดเนื่องมาด้วยเหตุและปัจจัยตามมา Dependent on mentality and materiality arises the 6 sense bases. ค่ะก็เนื่องด้วยสภาวะทางจิตนี่แหละเป็นเหตุก่อให้เกิดการปรากฏขึ้นของทวารทั้ง 6 นี้รูปและนามนี้ So it is mentioned in this discourse that the eye is all karma to be seen as generated and fashioned by volition as something to be felt. ซึ่งในพระสูตรบทนี้เนี่ยท่านกล่าวเอาไว้ว่าตานะคะตาถือว่าเป็นกรรมเก่าเป็นปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา So to be felt here means because there are these are healthy sense faculties, then these healthy faculties you come into contact with the external world. ที่เรากล่าวว่าเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาในที่นี้ก็หมายถึงว่าก็เนื่องด้วยทวารทั้ง 6 นี้การปรากฏขึ้นของทวารทั้ง 6 นี้และเป็นทวารทั้ง 6 ที่สมบูรณ์นะคะเกิดผัสสะเกิดการกระทบกันกับทวารภายนอกจึงเกิดเวทนาความรู้สึก So this contact will condition the rising of feelings. ค่ะดังนั้นเมื่อการกระทบการปรากฏขึ้นจึงก่อให้เกิดเวทนาหรือความรู้สึกขึ้น So there's a meaning that to be felt because of this contact. ค่ะนั่นก็หมายความว่าตัวกรรมเก่านี้เช่นตัวหูนี้นะคะเมื่อมีการกระทบกันกับสิ่งภายนอกจึงปรากฏเวทนาปรากฏความรู้สึกจึงเรียกว่าเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา So in general the 6 sense faculties or the 6 sense bases are the old karma in this sense. ดังนั้นโดยความหมายทั่วๆไปอายตนะ 6หรือว่าทวารทั้ง 6 นี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นกรรมเก่า So when there are sense faculties or the sense bases that come into contact with the external world that consists of various sense objects, then what will be arising or what will be happening? เมื่อทวารทั้ง 6 นี้หรืออายตนะภายในทั้ง 6 นี้กระทบกันกับสิ่งที่อยู่ภายนอกหรือว่าอายตนะภายนอกทั้ง 6 นั้นเนี่ยเมื่อมีการกระทบกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะอะไรจึงเกิดขึ้นคะ So sometimes when there's a contact with the external world, in other words, the external sense objects, karma can be created. ค่ะบางครั้งเนี่ยเมื่อมีการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในและภายนอกแล้วนั้นเนี่ยการกระทบกันเนี่ยก่อให้เกิดการกระทำอีกกรรม So the karma, various karma that are done by one are known as new karma in this life. กรรมต่างๆที่ปรากฏขึ้นนั้นนะคะในที่นี้เนี่ย
เราเรียกว่าการตามต่างๆที่ปรากฏขึ้นเนื่องมาจากการกระทบกันนั้นเนี่ยแล้วเกิดการกระทำหรือกรรมต่างๆนั้นเนี่ยเราเรียกว่ากรรมใหม่ So what is new karma or new karma whatever action volitional actions that one does now by through the body speech and mind กรรมใหม่ในที่นี้จึงหมายถึงการกระทำใดๆก็ตามที่เกิดเนื่องจากเจตนาไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือทางใจที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ So one has to understand that cetana is karma or volition is what actions that will produce results เราจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจนะคะว่าเจตนานั้นก็คือกรรมคือการกระทำที่มีที่เป็นที่ประกอบด้วยเจตนาก่อให้เกิดเป็นการกระทำ So the word cetana volition is an act of using one's will in choosing an actions คำว่าเจตนานั้นเนี่ยหมายถึงการกระทำอันหนึ่งในการที่เราเลือกนะคะที่จะกระทำการอันใดอันหนึ่งหรือว่าคล้ายๆกับเป็นการกระทำทางจิตหรือว่ามุมมองทางจิตที่ทำให้เราเลือกที่จะกระทำอันใดอันหนึ่ง So one has the power to choose one's own actions ดังนั้นบุคคลจึงแต่ละคนล้วนแล้วแต่มีพลังที่จะเลือกการกระทำของตนเองได้ That's why the various discourses say that one is the owners of one's own karma ดังนั้นเนี่ยจะมีพระสูตรอยู่หลายพระสูตรนะคะที่จะพูดเสมอว่าเรานั้นเป็นเจ้าของกรรมของตัวเองหรือการกระทำของเราเอง One will inherit the results of one's own karma แล้วเรานั้นจะเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น So these six sense bases is known as the world in the teaching of the Buddha แล้วทวารทั้ง6นี้นะคะหรือว่าอายตนะทั้ง6นี้เนี่ยพระพุทธองค์ท่านยังทรงเรียกว่าเป็นโลกนี้อีกด้วยท่านใช้คำว่าเป็นโลก So it depends on one's actions then one will experience various kinds of feeling in this world ทุกเนื่องมาจากการกระทำต่างๆหลากหลายเนี่ยก่อให้เกิดความรู้สึกต่างๆหลากหลายในโลกนี้ So for example when there's a contact for example with one's enemy then unpleasant feeling will be arising very instantly ยกตัวอย่างเช่นเมื่อมีการกระทบเช่นการกระทบการเจอกับศัตรูทันทีทันใดความรู้สึกที่ความไม่พอใจไม่พึงพอใจก็ปรากฏขึ้น Sometimes when there's a contact with one's enemy one will perceive the arising of anger hatred aversion instantly ค่ะบางครั้งเนี่ยเมื่อมีการเหตุการณ์ที่จะต้องกระทบพบปะเจอกับศัตรูก็ปรากฏความโกรธความเกลียดขึ้นทันทีทันใดบุคคลนั้นก็ได้รับความโกรธความเกลียดทันทีทันใด So if one doesn't practice mindfulness or one doesn't practice concentration in order to suppress the anger can become a factor that motivate one to commit evils ดังนั้นนะคะถ้าบุคคลใดไม่ได้ฝึกไม่ได้เจริญสติไม่ได้เจริญสมาธิเพื่อที่จะหรือว่าไม่ได้เจริญสมาธิในการที่จะกด
ระงับความโกรธนั้นได้แล้วเนี่ยความโกรธนั้นเนี่ยจะกลับกลายเป็นองค์ประกอบที่ผลักดันนะคะก่อให้เกิดการกระทำหรือว่ากรรมชั่วได้ For example, the worst of the evil deeds could be violating the second, the first precepts, or murdering one's enemy. ยกตัวอย่างเช่นกรรมชั่วร้ายแรงที่สุดที่สามารถที่จะทำได้นั่นก็คือเช่นสามารถที่จะผิดศีลข้อที่หนึ่งก็คือฆ่าสัตว์ฆ่าศัตรู So one has performed a new unwholesome karma that will prolong one's in the ocean of samsara. และบุคคลก็ทำได้กระทำกรรมชั่วนั้นยิ่งทำให้การเวียนว่ายในสังสารวัฏนี้ยิ่งยาวนานยิ่งขึ้น So that's why one should be always be mindful of these six sense bases, or sometimes known as six sense laws as well. ดังนั้นนะคะเราจึงพึงที่จะมีสติอยู่เสมอในทวารทั้ง6นี้ So in the practice of mindfulness meditation, meditators mindful of can take the six sense bases as the object of mindfulness. ในการเจริญวิปัสสนานั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจะพึงมีสติแล้วก็ใช้ทวารทั้ง6นั้นเนี่ยการกระทบของทวารทั้ง6นั้นเนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐาน But it's not easy to take the six sense bases as the object of mindfulness at the beginning of practice. แต่ว่าในช่วงแรกของการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยการที่เราจะนำเราจะเอาทวารทั้ง6นั้นเนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐานได้ในเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างจะยากไม่ง่าย For example, if the mindfulness is very weak, or if the meditators are new to the practice mindfulness meditations, they will not be able to mindful of the consciousness of hearing or conscious of seeing precisely. ยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติใหม่หรือว่าสติยังอ่อนอยู่เนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปรับรู้ถึงจิตที่รู้ในการเห็นนะคะหรือว่าจิตที่รู้ในการได้ยินได้อย่างแม่นยำ It's because in the practice of mindfulness meditation, the internal phenomena are the objects of mindfulness meditation, are the objects of insight meditations. It's because in the practice of mindfulness meditation, insight meditation, the internal objects or the internal phenomena are the object of mindfulness meditation, objects of insight meditation. เพราะว่าในการเจริญสตินั้นเนี่ยนะคะอารมณ์กรรมฐานเนี่ยเป็นอารมณ์ที่อยู่ภายในตน So at the beginning of practice, meditators might not able to see the consciousness clearly. ดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกของการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ถึงจิตที่รู้นั้นได้อย่างชัดเจน That's why meditators have to begin with the material elements which are quite coarse. Coarse means can be perceived by the mind clearly. ดังนั้นเนี่ยทำให้เป็นเหตุที่ว่าในเริ่มแรกของการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมจึงจำเป็นที่จะต้องมีสติเข้าไปรู้ในกายก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่หยาบเป็นสิ่งที่จิตเข้าไปรับรู้ได้ง่ายกว่า But when mindfulness meditators are able to realize the true natures of the material elements clearly, then the consciousness which is arising dependent on the material elements will become evident or will become clear by itself. จนกระทั่งผู้ปฏิบัติธรรมสามารถเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของ
ธาตุนะคะลักษณะธรรมชาติที่แท้จริงของธาตุได้อย่างชัดเจนแล้วเท่านั้นจิตที่จึงจะสามารถเข้าไปรู้ในจิตนะคะที่เกิดเนื่องมาจากที่จิตที่เข้าไปรู้ในอาการของธาตุนั้นได้ So meditators will gradually able to see or perceive the arising of consciousness with other sense door eventually แล้วก็เริ่มที่จะเข้าไปเห็นถึงตัวจิตที่รู้ที่ปรากฏขึ้นจากการกระทบในทวารอื่นๆได้อีกต่อไป If the mindfulness is not sharp and concentration is not deep enough, the mindfulness, in other words, the attention of mind, always goes to the external sense object, or such as the sound, or the form, the visible objects, and so on. ถ้าเกิดสตินั้นเนี่ยยังไม่มีพลังพอยังไม่แหลมคมพอสมาธิยังไม่ดิ่งลึกแล้วนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยสตินั้นเนี่ยจะวิ่งเข้าไปสู่สิ่งภายนอกเช่นภาพวิ่งเข้าไปสู่ภาพที่เห็นหรือว่ารูปนะคะหรือว่าเสียงที่ได้ยินเป็นต้น So in other words, meditators should mindful of the six consciousness, such as the eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness, tongue consciousness, body consciousness, and mind consciousness. ค่ะในที่นี้เนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมควรที่จะเข้าไปมีสติรู้อยู่ในจิตที่รู้นะคะในตาเช่นวิญญาณจักษุวิญญาณจากการเห็นจากการได้ยินจากการลิ้มรสจากการได้กลิ่นจากการสัมผัสแล้วก็รู้สิ่งที่มากระทบใจ So in the practice of mindfulness meditation, every object is an object of vipassana meditation. ดังนั้นเนี่ยในการเจริญสติหรือฝึกเจริญวิปัสสนานั้นทุกๆสิ่งทุกสิ่งนั้นถือเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ทั้งนั้น In other words, every object can give rise to insight knowledge or wisdom to the mindfulness meditators. ในที่นี้หมายความว่าอารมณ์กรรมฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถก่อให้เกิดญาณปัญญาได้ So meditators did not have to make a distinction. This object is a good object or bad object, or is a present object or unpresent object, and so on. ด้วยเหตุนี้เนี่ยทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปแยกแยะว่าอารมณ์กรรมฐานอันนี้ดีกว่าอันนั้นหรือว่าอารมณ์กรรมฐานนั้นดีหรือว่าไม่ดีอันไหนดีกว่ากัน Regardless the object is a good object or bad object or present object or unpresent objects, they are the objects of vipassana meditation. ดังนั้นอารมณ์กรรมฐานต่างๆนะคะที่ปรากฏให้รับรู้นั้นเนี่ยจึงไม่มีว่าเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีหรือว่าเป็นอารมณ์ที่ดีหรือว่าเป็นอารมณ์ที่น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจทุกอารมณ์ที่ปรากฏขึ้นนั้นเนี่ยให้รับรู้นั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์กรรมฐานได้ทั้งนั้น In other words, when meditators are mindful of a present object which is arising at that present moment, or mindful of an unpresent object which is arising at that present moment, attentively, energetically and precisely, meditators might gain insight knowledge of anicca or dukkha and anatta. ในที่นี้หมายความว่าถ้าผู้ปฏิบัติธรรมสามารถที่จะมีสติเข้าไปรู้ในอารมณ์กรรมฐานใดๆไม่ว่าอารมณ์กรรมฐานนั้นจะก่อให้เกิดความพอใจแต่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะหรือเป็นอารมณ์กรรมฐานที่ไม่น่าพอใจแต่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะแล้วสามารถที่จะมีสติเข้าไปรู้ได้อย่างแม่นยำมีพลังเป็นสติที่มีความตื่นตัวแล้วนั้นเนี่ยญาณปัญญาก็สามารถที่จะปรากฏได้ไม่ว่าอารมณ์กรรมฐานนั้นจะเป็น
อารมณ์ที่น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจสามารถที่จะเห็นถึงธรรมชาติของอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ So that's why we always emphasize to the meditators that every object or every phenomenon which is arising in the mind or the body at the very present moment is an object of insight. ดังนั้นพระอาจารย์จึงเน้นย้ำอยู่เสมอว่าให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนเข้าใจว่าทุกๆสภาวะธรรมหรือทุกๆอารมณ์ที่ปรากฏขึ้นในกายและจิตนี้ที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบันขณะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดญาณปัญญาได้ทั้งนั้น But as long as mindfulness and concentration are not yet strong enough, meditators will not be able to gain clear insight. แต่ถ้าเกิดสติและก็สมาธินั้นยังไม่ดีเพียงพอก็จะยังไม่สามารถมีญาณปัญญาที่แจ่มชัดได้ So mindfulness or sati or wisdom panya or insight knowledge jnana are the wholesome states of the mind. ดังนั้นสติก็ตามปัญญาก็ตามญาณปัญญาก็ตามนั่นก็คือจิตที่เป็นกุศล So as long as one has not yet attained the highest stage of enlightenment, one will be performing or creating various karma. ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดบุคคลยังไม่สามารถที่จะตรัสรู้ในธรรมขั้นสูงยิ่งขึ้นเมื่อนั้นเนี่ยก็ยังต้องกระทำกรรมอยู่สร้างกรรมอยู่ This karma will become will determine one's destiny in the next existence. ค่ะแล้วกรรมที่กระทำนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายชี้ไปสู่โชคชะตาของบุคคลนั้น So if one aspire not to be born again in this ocean of samsara, then one has to stop doing karma. ดังนั้นเนี่ยถ้าบุคคลใดก็ตามมีความตั้งใจมีความปรารถนาที่จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในสังสารวัฏนี้เขาก็พึงที่จะหยุดที่จะกระทำกรรม So in this short discourse, the Buddha also explained what is the cessation of karma. แล้วดังนั้นเนี่ยในพระสูตรบทนี้นะคะพระสูตรบทสั้นๆบทนี้เนี่ยโลกสูตรนั้นเนี่ยท่านก็พระพุทธองค์จึงได้อธิบายว่าแล้วอะไรคือเหตุของการดับไปของโลก That's when one reaches liberation through the cessation of bodily action or body karma, cessation of verbal actions or verbal karma, and mental actions.mental karma. This is the cessation of karma. ค่ะขอโทษนะคะพระสูตรบทนี้คือกรรมสูตรพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการดับแห่งกรรมเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเมื่อสามารถที่จะดับไปซึ่งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม So how does one attain cessation of karma? แล้วการดับไปของกรรมนี้เราจะสามารถเข้าถึงได้อย่างไร So the Buddha also has shown us the way. There's the practice of the Noble Eightfold Path. ซึ่งพระพุทธองค์ท่านได้แสดงถึงทางไว้แล้วนั่นก็คือการเจริญตามอริยมรรคมีองค์แปด So this Noble Eightfold Path consists of 8 factors. ในอริยมรรคมีองค์8นั้นเนี่ยประกอบด้วยองค์ธรรม8ประการ And these 8 factors are not found outside, but all are found in the mind. ซึ่งองค์ธรรมทั้ง8ประการนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่นอกใจเลยทั้งหมดนั้นเนี่ยอยู่ภายในจิตนี้ So in other words, the Noble Eightfold Path consists of
its mental factors. They are right understanding, or right thoughts, right speech, right actions, right livelihood, or right effort, right mindfulness, and right concentration. ดังนั้นเนี่ยอริยมรรคมีองค์8นั้นก็ทั้งหมดทั้ง8องค์นั้นเนี่ยก็คือองค์ประกอบในจิตนี้เองซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะความคิดชอบสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะการทำงานชอบสัมมาการกระทำชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติ So if one aspire to develop or to cultivate the noble eightfold path fully, then one has to undertake the training of Satipatthana meditations. Training in Satipatthana meditation. ค่ะดังนั้นถ้าท่านใดมีความปรารถนามุ่งมั่นที่จะพัฒนาเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์ได้นั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องฝึกเจริญสติปัฏฐาน4 So this second expositions is about the six sense bases. ดังนั้นนะคะในบทที่2ของพระสูตรที่ว่าอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพนั้นเนี่ยจะกล่าวในเรื่องของอายตนะเอาไว้ It is very important to our progress in spiritual training, such as mindfulness meditation, insight meditations. ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยในเรื่องของอายตนะนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะที่จะทำให้การเจริญสติการเจริญการพัฒนาทางจิตวิญญาณของเรานั้นเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น It's because through these six sense bases or six sense door, then there's a contact with the external world. เพราะว่าด้วยทวารทั้ง6นี้นะคะจึงเมื่อจากทวารทั้ง6นี้เนี่ยเมื่อเกิดการกระทบผัสสะกับสิ่งภายนอกหรืออายตนะภายนอก6ประการนั้นเนี่ยนั่นก็คือว่าเราจึงสามารถรับรู้ถึงโลกได้ So when there's a contact, the contact becomes a condition for the arising of the present feeling, unpleasant feeling, or neither present nor unpleasant feeling. เพราะว่าผัสสะหรือว่าการกระทบนี้เนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความรู้สึกของความพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามหรือว่าเฉยๆก็ตาม For example, if one always take delight in sensual pleasure, in pleasant feeling, lust or desire after sensual objects, then that will become a great obstacles or hindrance to the progress in spiritual training. ยกตัวอย่างเช่นถ้าบุคคลใดก็ตามมีความยินดีในกามคุณเกิดความรู้สึกยินดีด้วยความยินดีนั้นเนี่ยจะก่อให้เกิดราคะนะคะความอยากในกามคุณซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะกลายเป็นอุปสรรคอุปสรรคขวางกั้นการเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม If one always dwell on the unwholesome thoughts, for example, the thoughts of ill will towards one's enemy, then they will become an obstacle or hindrance to the progress of spiritual training. เช่นเดียวกันถ้าเกิดบุคคลใดก็ตามที่ชอบที่จะอยู่กับความคิดที่ไม่ดียกตัวอย่างเช่นชอบที่จะมีความจิตที่คิดพยาบาทคิดมุ่งร้ายเมื่อมีการกับศัตรูนะคะจิตที่คิดพยาบาทที่มุ่งร้ายที่เกิดขึ้นอยู่เสมอนั้นย่อมจะกลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นในการเจริญก้าวหน้าของการปฏิบัติ So we are going around the world with these six sense bases or the sense doors.
ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราจึงกล่าวได้ว่าเรานั้นเนี่ยเดินไปรอบโลกด้วยทวารทั้ง6นี้เดินทางไปรอบโลกนี้ด้วยทวารทั้ง6นี้ In other words, wherever you go, wherever you live, you come into contact with the world through these 6 sense bases or the sense doors. นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้เนี่ยเราจะสามารถรับรู้ในโลกนี้ได้เนี่ยด้วยผ่านทวารทั้ง6นี้ And how do you feel in your inner world, depending on your effort to direct your mind. แล้วโลกภายในนี้เนี่ยภายในตัวเรานี้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกอย่างไรความรู้สึกนั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นก็เนื่องมาด้วยตัวความวิริยะในการที่เราจะน้อมนำจิตของเราไป If one make an effort to direct the mind in order to increase the wholesome states and to abandon the unwholesome states, then the mind will become more and more peaceful, tranquil. ค่ะถ้าบุคคลใดก็ตามมีวิริยะมีความเพียรที่จะนำจิตของตนให้โน้มเอียงไปสู่กุศลให้กุศลนั้นเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็มีจิตโน้มเอียงที่จะพยายามทำให้อกุศลนั้นน้อยลงเสื่อมลงเมื่อนั้นจิตของบุคคลนั้นเนี่ยก็จะเป็นจิตที่มีความสงบเย็น But if one doesn't make an effort to direct the mind to increase the wholesome states, but let the mind dwell on the unwholesome states, negative thoughts, emotional feelings, then one will experience a lot of suffering in the inner world. แต่ถ้าบุคคลใดก็ตามไม่มีซึ่งความเพียรวิริยะในการที่จะพยายามพัฒนาจิตของตัวเองให้โน้มไปสู่กุศลเพิ่มพูนกุศลแต่กลับปล่อยจิตของตัวเองให้อยู่กับอกุศลอยู่กับความคิดที่ก่อให้เกิดความรู้สึกความคิดที่เป็นอกุศลเมื่อนั้นความทุกข์นั้นก็จะปรากฏชัดยิ่งขึ้น Sometimes one who experiences a lot of frustration, disappointment, sorrow, suffering, may even think of ending one's world. หรือว่าบางคนเนี่ยที่เจออยู่กับความผิดหวังนะคะความทุกข์ความเศร้าความระทมใจอยู่เสมอเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีก่อให้เกิดความคิดที่จะต้องการจบโลกของเขาเสีย But they may not know the way to end the world. แล้วก็อยากที่จะจบโลกของตัวเองแต่ว่าไม่รู้ถึงวิธีหรือว่าไม่รู้ถึงหนทางในการที่จะจบโลกนี้ But one who understands the teaching, if one aspires to end the world, one must uproot the mental defilements. แต่ถ้าบุคคลใดที่มีความเข้าใจในคำสอนและมีความปรารถนาที่จะจบหรือว่าดับเสียซึ่งโลกใบนี้เนี่ยก็พึงที่จะพยายามที่จะปฏิบัติตามคำสอนเจริญสติ So we shall discuss about going to the end of the world in the next Uposatha day. ค่ะพระอาจารย์จะอธิบายต่อในเรื่องของการเดินทางไปสู่ที่สุดของโลกนี้นะคะในธรรมบรรยายครั้งหน้า So I wish everyone would treasure this birth as a human and at the same time endow with a healthy sense faculties so that you could always develop wholesome states, making an effort so that the wholesome states always growing, increasing, and becomes a supportive condition for you to develop supramundane wisdoms and attain cessation of karma,
liberation from the ocean of samsara eventually ค่ะพระอาจารย์ก็ให้พรนะคะว่าขอให้ทุกท่านนั้นเนี่ยมีความยินดีในการที่เราได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์นะคะแล้วก็มีทวารที่สมบูรณ์ที่บริบูรณ์เป็นเหตุที่เราสามารถที่จะทำกุศลนะคะมีวิริยะมีความเพียรพยายามที่จะทำกุศลให้เพิ่มพูนขึ้นเพื่อให้กุศลนี้เป็นเครื่องหนุนในการที่เราจะเจริญธรรมนำไปสู่ปัญญาที่เป็นโลกุตระสามารถที่จะขจัดดับกรรมเสียได้สามารถที่จะข้ามพ้นเสียจากสังสารวัฏมหาสมุทรของสังสารวัฏนี้ได้ด้วยกันทุกท่านเถิดสาธุสาธุสาธุ So we shall practice loving kindness together until 9 o'clock. เดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิเจริญเมตตาพร้อมกันจนกระทั่ง3 ทุ่ม May I be well, happy and peaceful. May I be free from suffering. May I take care of myself happily. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขสงบขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัยจากภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าดูแลรักษาตนได้เป็นอย่างดี May my family members be well, happy, peaceful.
May my family members be free from suffering. May my family members take care of themselves happily. ขอให้ทุกๆคนในครอบครัวมีความสุขสงบขอให้ทุกๆคนในครอบครัวเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวงขอให้ทุกๆคนในครอบครัวดูแลรักษาตนได้เป็นอย่างดีMay all beings in my country be well, happy, peaceful. May all beings in my country be free from suffering. May all beings in my country take care of themselves happily. ขอให้ทุกๆชีวิตในประเทศของเรามีความสุขสงบขอให้ทุกๆชีวิตในประเทศของเราเป็นอิสระจากความทุกข์ขอให้ทุกๆชีวิตในประเทศของเราดูแลรักษาตัวได้เป็นอย่างดี
beings in the world be well, happy, peaceful. May all beings in the world be free from suffering. May all beings in the world take care of themselves happily. ขอให้ทุกๆชีวิตในโลกนี้มีความสุขสงบขอให้ทุกๆชีวิตในโลกนี้เป็นอิสระจากความทุกข์ขอให้ทุกๆชีวิตในโลกนี้ดูแลรักษาตนได้เป็นอย่างดีYou may open your eyes. ค่ะลืมตาได้นะคะเดี๋ยวเราจะอุทิศบุญกุศลแล้วก็ตั้งความปรารถนากันอิทังโนบุญญาภาคัง
มาตาปิตุนันจะอาจาริยานันจะยาติมิตานันจะสัพพะเปตานันจะสัพพะเทวานันจะสัพพะสัตตานันจะพาเจมะขออุทิศส่วนบุญนี้ให้แก่พ่อแม่ครูอาจารย์ญาติมิตรเพื่อนเปรตเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งปวงสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขใจเถิดอิทังเมบุญยังอาสวะขยาวหังโหตุขอให้บุญนี้ของข้าพเจ้าจงนำมาซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสอิทังเมบุญยังนิพพานัสสะปัจจโยโหนตุขอให้บุญนี้ของข้าพเจ้าจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าบรรลุพระนิพพานพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ